ถึงแม่พายุจะเข้าแต่เราก็ไม่หวั่น Good morning กันนี่กับเจ้าวันตี4แล้วนะเจ้าแล้วก็ตอนนี้กำลังขับรถจากเมืองวีกไปยัง Diamond Beach ซึ่งจะห่างกันประมาณ215 นาทีเจ้า215 นาที2 ชั่วโมง 15 นาทีแล้วแต่เจ้านี่มันได้ถ่ายเพราะว่ามันชุลมุนมากแล้วก็เลยเข้าไปทำแซนด์วิชในห้องทำกับข้าวแค่แป๊บหนึ่งแล้วก็เอามากินในรถแล้วก็หลังจากนั้นก็ขับรถออกเดินทางมาตอนนี้ก็แวะทางระหว่างทางมันก็จะมีคือระหว่างตีขับมาเนี่ยคือมันเหมือนมีอะไรเลยคือมองไปรอบๆก็จะมีแค่มอสเต็มไปหมดเลยแต่จะถ่ายมันคือพอคือขับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงมีแต่แบบนี้ล้อมรอบไปด้วยน่าจะเป็นเศษลาวาแล้วก็มอสมีน้ำแข็งตัวอ่ะซึ่งน้ำตกหลายๆแห่งมันก็มาจากนี่แหละมาจากตีน้ำแข็งมันละลายแถม38 นาทีถึงจะถึงแถม52 กิโลเมตรถึงจะถึงDiamond BeachหลังจากถึงDiamond Beachเราก็จะย้อนขับรถกลับมาตังเดิมเพราะว่าวันเนี้ยพายุจะเข้าแล้วมาใจแค่พายุธรรมดาค่ะว่าพายุแบบเกือบจะเฮอริเคนแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นไม่อยากจะเสี่ยงนอนในรถตัวก็เลยจองติพักไว้คือแจ้งเงินแก้ปัญหานั่นเองก็คือจองติพักไว้ซึ่งเขาต้องขับรถกลับไปผ่านวีเข็มกำตอนนี้ก็เลยเลือกที่จะขับไปจุดหมายตีไก่ตีสุดแล้วค่อยขับย้อนกลับมาแล้วจอดระหว่างทางขากลับตอนนี้ก็เลยพุ่งตรงไปยังDiamond Beachเพราะเป็นจุดตีไกลที่สุดแล้วเขาก็จะย้อนกลับเพราะเขาว่าพายุจะเข้าส่วนในกาบีแล้วก็จะเข้า South Coast ซึ่งเขาเนี่ยก็อยู่ South Coast เพราะฉะนั้นเขาโดนเต็มเลยแล้วเขายังว่าพายุเนี่ยก็คือรุนแรงที่สุดของปีนี้ก็เลยแอบกลัวอยู่เหมือนกันกลัวถนนปิดฝนตกอะไรเราค่อนข้างมันไม่ได้มีบ้านมันไม่ได้มีอย่างมาบังโดยเพราะฉะนั้นเวลาครับถนนโล่งๆอ่ะถ้าลมมันแห้งนี่คือมันก็ซัดเท้าเต็มเลยมันก็คือน้ำแข็งที่ละลายจากภูเขาลงมาปึ๊บแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ใช้ทางนี้ก็จะจือว่าDiamond Beachก็คงมาแปลกว่าจือมันมาจากไหนก็คงมาจากน้ำแข็งตีเหมือนเพชรสวยมากเลยอ่ะแล้วซ้ายก็เป็นสีดำจะเห็นได้ว่ามันเต็มนี่เลยมันก็มีสามารถคายักได้แล้วก็มีเรือปลาแอลรอบๆนี่ตัวแล้วก็มีขึ้นเฮลิคอปเตอร์เหมือนกันมีฝั่งนี้มีตรงนี้ใครอยากซื้อตั๋วก็สามารถนั่งรถเรือตาชมน้ำแข็งได้ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าใดเขาขายในตู้คอนเทนเนอร์นี้รอบๆก็จะมีของขายกินขายเขียวWhat says lobster soup, hot dog. Look at me, fish and chip. Do you want to eat anything? มองเห็นกูหนาแต่มันมีซิลเขาเรียกว่าไงแมวน้ำทะเลนี่
มีมีข้างหน้านี่ตัวข้างหลังขั้นตัวแกเนี่ยมันเดินแบบเดินไปเรื่อยๆเลยมันมาได้มีตีของมันเลยมาเข้าใจมันกันว่าเจ้าของจะมาเจอแกมันอะไรจะไรแต่ว่าเหมือนคืออันเนี้ยคือถนนเส้นลัดตีจะเขาสามารถขับได้รอบไอซ์แลนด์เลยแล้วรอบถนนเส้นเนี้ยก็จะมีแกะเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเดินแบบเหมือนมีจุดหมายปลายทางก็มาเข้าใจมันกันว่าใครเป็นเจ้าของแล้วทำไมถึงเอามาปล่อยไว้เดินแบบนี้แต่ว่าสมมติว่าเขาขับรถจนนี่นะเขาขับรถจนนี่เขาต้องจ่ายการเสียหายให้เจ้าของแกะตัวเองเพราะฉะนั้นอย่าโจดเบรกดีกว่าเราก็คิดว่ามันมีประกันอันไหนที่จะสามารถควบคุมการชนมันตัวเองแต่มันเยอะมากเลยนะตอนนี้ก็ขับรถกำลังจะกลับไปเมืองวีกเลยเมืองวีกไปโรงแรมติดจองไว้เพราะว่าหนีพายุแต่หิวระหว่างทางก็เลยมาต้มมากินบรรยากาศรอบด้านก็คือมันมีอะไรเลยแต่เป็นแบบนี้ไม่มีอะไรเลยมีกันอยู่2 คนในรถ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงโรงแรมแล้วมองเห็นก็แต่ว่าเป็นบ้านไม้เล็กๆและทุกอย่างก็เป็นเซลฟ์เซอร์วิสหมดเลยเขาส่งโค้ดมาให้เขาส่งแบบรหัสมาให้ในบุ๊กิ้งแล้วเขาก็เหมือนคิดว่าถ้าเป็นเมืองจีนอื่นน่ะก็คือใส่รหัสเข้าไปแล้วเปิดมาก็จะมีกุญแจทุกอย่างคือเหมือนเป็นโรงแรมที่มามีพนักงานแปลกเนาะเดี๋ยวเขาลองพอก็ในใจเขาอาจจะเป็นลูกค้าคนเดียวก็ได้น่ารักมากเลยประตูข้างหน้าท่านก็คือ เปิดแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็เป็นกุญแจแบบนี้เข้ามาปุ๊บก็โอเคกำลังดีนอนคืนเดียวเองแต่คือแบบลมแห้งมากเลยตอนนี้คิดอยู่เหมือนกันว่าดีแล้วแหละตีจองห้องเพราะทำอันนี้มันลำบากเนาะเวลาจะต้องแบบอาบน้ำแล้วก็เดินเข้ารถแล้วก็อย่างตอนนี้พายุอาจจะยังไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่คืนเนี่ยทุกอย่างจะกลายเป็นสีอันนี้คือ6 โมงเย็นคือยังพอตอนนี้เขาอยู่ประมาณตรงนี้ซึ่งทุกอย่างมันก็เริ่มจะเป็นสีม่วงละพอคืนนี่ไปปุ๊บแล้วป๊าดมันเป็นสีม่วงกับสีแดงซึ่งสีม่วงสีแดงสีชมพูนี่คือเขาทั้งตีเจ้ารถเขาบอกว่ามาควรขับเลยด้วยซ้ำเขามายังให้ขับรถเลยเพราะว่านอกถนนหนทางมันค่อนข้างเปิดมันแบบมีอย่างมาบังเลยมันแบบมีเมืองมีอย่างไรก็คือเหมือนแบบ
มีแต่พื้นที่ว่างเปล่าและถนน เพราะฉะนั้นค่อนข้างอาจจะเสียงนิดหนึ่งโดยเฉพาะรถเฮามันมาได้เนาะเฮามันมาได้แบบรถแบบ4 วิวตัวอันนี้ก็คือวิวจากห้องนอนเงียบสงบมากนี่แอบรถอยู่ตรงข้างๆนี่มองไม่เห็นกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องไม่ว่าพายุจะรุนแรงแค่ไหนแต่เราจะทำแฮมเบอร์เกอร์กินกันนี่ยาขี้หนอนมาพันมา2 นาทีอันนี้พันมา10 นาทีแล้วแฮมเบอร์เกอร์ข้าพเจ้าแล้วแป๊บเดียวคุณเชฟคะแล้วทุกอย่างกับผิวCan you hold this one? I want to film it. คือแบบดูแล้วเหมือนอาจจะไม่ได้ลงแพงแต่ว่าคือแบบมันลมแรงพายุเข้ามาบ้านจากอังกฤษในที่สุดก็จี้เสร็จแล้วพร้อมน้ำองุ่นใสๆ I said grape juice cheeseถึงแม่พายุจะเข้าแต่เราก็ไม่หวั่นเพราะเรามีฮับทับโอ้ยหนาวเสียงคีเนาะหนาวเสียงคีแล้วยังจะมาเล่นกันโอ้ย it's so cold ตอนนี้ก็แจ่น้ำอาบน้ำเรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นวันที่เหนื่อยมากเลยวันนี้ขับรถค่อนข้างไกลเลยพอสมควรแล้วตอนนี้ก็พร้อมนอนละจะเปลี่ยนไปใส่ชุดนอนแล้วก็จะไปนอนละยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันไหมเนาะพรุ่งนี้ก็คือวันตี 5เนาะวันนี้ก็จบวันตี 4เพียงเท่านี้ Good morning วันนี้ก็วันตี 5ที่ไอซ์แลนด์แล้วตื่นเช้ามาพร้อม breakfast สบายมากเลยวันนี้ไม่ต้องไปวิ่งดุยฝนหรือว่าทำกับข้าวกินเองดีมากวันนี้ก็วันตี 5แล้วก็กลับเข้ามาในรถแล้วเขาจะมาอยู่โรงแรมแล้วตอนนี้เขาจะกลับมาเป็นแคมเปอร์เต็มที่แต่ว่าเหมือนเขาพานเหมือนเป็นบ้านในเขาหรืออะไรสักอย่างแหละก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะย้อนกลับไปดูแล้ววันนี้อากาศค่อนข้างเย็นพอสมควรแล้วฝนตกดูอากาศแล้วเหมือนจะฝนตกทั้งวันเลยก็เลยอาจจะต้องตัดบางอย่างทิ้งตีอยากจะทำวันนี้แล้วความจริงแล้วก็คือมาได้ตั้งใจอยู่โรงแรมมันก็ตั้งใจพักตีอื่นแล้วตอนนี้แพลนก็ค่อนข้างผิดเพี้ยนไปแล้วนิดนึงเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้าเห็นอะไรอย่างก็จะจอดเห็นอะไรอย่างตีอยากทำก็จอดเอาก็ค่อนข้างฟรีสไตล์แล้วกันวันนี้ตอนนี้ก็ประมาณ10 โมงครึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางก็เป็นถ้ำที่คนทำมีประมาณ90 อันใน South of Iceland แล้ว41 วันก็คือเหมือนแบบเป็นสถานที่ที่โดนเขาเลยถูกปกป้องคือห้ามเฮาไปทำลายมันหรือห้ามเฮาแบบเอามันออกนี่ก็คือตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเขาบอกว่าน่าจะลึกประมาณ8 เมตรใช้8 เมตรแล้วก็ใจสำหรับการเก็บยาสมัยตะก่อนสภาพตอนนี้ก็คือเดี๋ยวตกเดี๋ยวมาตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวมาตกเราจะต้องเดินผ่านอันนี้เพื่อมาเฮือเหมือนเป็นตีกันมาเฮือแกะออก
แล้วยังตีบอกคือเวลาเป็นภูเขาอย่างนี้นะมันก็จะมีแกะอยู่ข้างบนปุ้นเพราะมันเขียมตีกินขนาดเลยคือขับมาตลอดทางคือแบบมองว่าจะสูงขนาดไหนหรือชั้นขนาดไหนก็มันก็จะมีแกะขึ้นไปกินหญ้าอยู่ตรงนั้นงงมากว่าทำไมถึงเขียมตีกินได้ขนาดนั้นมากเนาะถึงแล้ว Oh, I guess you can walk in here. Walk there. Met Mark. Wow. Nice layer. See you later. No, it's fine. Huh? Deep? Oh yeah. Probably another entrance. น่าจะเป็นทางเข้าแฮมค่ะแฮมอัน I mean why not live here huh? ในป้ายท่านเขียนว่า man made ก็แสดงว่ามันมีคนเข้าไปขุดมันไม่ได้เป็นถ้ำโดยธรรมชาติแต่มันเป็นถ้ำที่มีคนเข้าไปขุดคนขึ้นยังเหนื่อยเลยขนาดขึ้นมาน้อยเดียวนะตีๆแน่ๆนี่ก็มีขี้แสดงว่าตัวแพร่เองมันก็ต้องขึ้นมาตรงนี้ได้ Hi, you're really tired. Huh? What about the goats? Hey, the sheep. Is that there? Okay. Careful, huh? มันอาจจะดูมาชันนะแต่มันค่อนข้างชันเลยทีเดียวตอนนี้มีอาการขึ้นได้ให้ลงละกว่ามันลื่นอ่ะโอเคเอาคือยังติบอกว่ามันเขียมติขึ้นมันก็คือมูเห็นก็จะลองซูมพอแต่คือแบบมันจะมีแบบนี่เห็นก็3 จุดขาวๆทำไมเจ้าถึงขึ้นไปกินตรงนั้นคือแบบสูงไปไหนคือกินแถวนี้มาได้แย่แล้วก็มีตรงนี้ตัวเห็นก็มีตรงนี้คือแต่ว่าอุตหอว่ะแล้วพายุเข้าแล้วแพทย์ทั้งหลายจะทำจะได้นี่เกิดตกลงมาจากเขาจะเงี้ยจะได้โอเคตอนนี้ก็มาถึงโลเคชั่นที่ 2ของวันนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆกับติดตะกี้นั่นแหละแล้วก็อยู่ใกล้กับน้ำตกสกูกาฟอสหรือเปล่าสกูกาฟอสตีมาตะวาวันก่อนแต่ว่าวันก่อนที่เป็นน้ำตกใหญ่ๆเดี๋ยวจะแปะรูปไปให้พอละกันแปะซึ่งใกล้ๆตรงนี้ก็จะมีเรียกว่า Skugga Falls Museum ก็คือพิพิธภัณฑ์นั่นแหละ Museum แล้วก็ก็เลยคิดว่าในเมื่ออยู่แถวๆนี้ละก็เลยจะเข้าไปดูว่ามันมีอะไรพอก็คือตรงนี้ There's 5 museums in one. Huh? Really? Folk Museum, Open Air Museum, Technical Museum. อ๋อเหมือนก็ว่าจะมี5 museum รวมกันเป็น1อ๋อมี outdoor this is the outdoor museum right มีแบบบ้านเก่าเดี๋ยวลองเข้าไปซื้อตั๋วก่อนโอเคนี่ก็คือตั๋วของเขาแปะไว้ตรงนี้เลยจะได้ไม่ต้องหาย
คนละ 2,500 ไอซ์แลนดิกโครนาเกาะยูตี2 คนกับ5 ปันเนาะตอนนี้ออกมาดู outdoor museum ก่อนนี่ก็คือบ้านสมัยตะกอนมันจะเหมือนห้องละออนแล้วหรืออาจจะเป็นบ้านครอบครัวนอนด้วยกัน5 คนเลยอันนี้ก็คือโรงเรียนสมัยตะกอนนั่นก็คือโบสถ์ไปดูน้ำแข็งประมาณคล้ายๆกับตะวันนั่นแหละแต่ว่านี่จะอยู่ใกล้เมืองกว่าห่างจากจะอยู่ตะกี้แค่ประมาณ11 นาทีเองและอาการก็จะแบบเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกแล้วฝนตกแล้วเดี๋ยวแดดออกประมาณทุกๆ3 นาทีงงมากเดินมาประมาณ10 นาทีจากตีจอดรถก็จะเริ่มเห็นละใกล้ขึ้นมาละกระเสียน้ำแข็งตีไหลลงมาจากภูเขาคล้ายๆกับที่เห็นแต่ว่านั่นเนาะแต่ว่าอันนี้จะมาได้อยู่ทางอันนี้จะอยู่แบบใกล้ในเมืองกว่าเดินทางมาง่ายกว่าเพราะฉะนั้นใครมาคนมีเวลามาแวะพออันนี้ก็ได้ถ้ามันได้มีเวลาขับรถไปตรงไดมอนด์บีชตรงนี้ก็ยังสามารถมีทัวร์สามารถไปเดินบนน้ำแข็งได้ตัวนะเจ้าสามารถเห็นได้เลยว่าพศ1997 2006 และ 2010ก็คือตรงนี้แต่ก่อนตรงนี้ก็มีน้ำแข็งเหมือนกันแต่ตอนนี้มันมามีแล้วมีแค่ฟังนี่มาเห็นก่อนแต่ว่าบนนี้มันมีคนเดินอยู่ที่เป็นทัวร์บาร์เดินน้ำแข็งส่วนเฮาติไม่ได้มาทัวร์มันก็สามารถเดินที่ได้อยู่แต่เขาก็ไม่ได้แนะนำให้เดินขึ้นไปไกลขนาดนั้นเพราะว่ามันก็ค่อนข้างอันตรายเพราะเขาไม่ได้มีรองเท้าที่เป็นตะปูสามารถลื่นแล้วน้ำแข็งก็สามารถสุดหัวได้ตัวต่อไปนั้นต่อไปก็คือมันก็ต้องใส่ต้องรัดไปแบบต้องใส่หมวกกันน็อกแล้วสภาพอากาศคือ2 นาทีตก2 นาทีแดดออกแต่งตัวมาได้มองพูดเลยว่าจะต้องแต่งตัวแบบไหนที่แน่ๆอะหนาวโอเคไปดูน้ำแข็งมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังจะขับรถไปบีกเพื่อไปเติมน้ำมันแล้วก็ไปหาข้าวเตียงกินคิดว่าวันนี้อยากจะลองไอซ์แลนดิกฮอทด็อกว่าทุกคนบอกว่าต้องกินฮอทด็อกถ้ามาไอซ์แลนด์อาจจะเป็นเพราะว่าราคาน่าจะถูกตัวแล้วก็มันฮอทดอกมาได้นี่มันจะแตกต่างจากประเทศอื่นได้ขนาดไหนแต่ก่อนจะได้เดี๋ยวลองไปจิ้มกันเนาะการเติมน้ำมันก็จะเป็นแบบ self service ทำเองเลยแล้วก็ตีเจ้ารถเขาก็
ในพวงกุญแจรถอ่ะมันจะเหมือนมีชิปเหมือนมีพวงกุญแจอ่ะแล้วพวงกุญแจนั้นเขาก็สามารถใจลดราคาน้ำมันได้ตัวก็ถือว่าดีทำอันแปลงเพราะว่าราคาค่อนข้างไอแซนคือแปลงทุกอย่างหลังจากเติมน้ำมันเสร็จแล้วตอนนี้ก็มาฟักตองตีสตรอนเดนพับฟิชandชิปปลาหมึกทอดแล้วก็ซุปซีฟู้ดสรุปเราก็ไม่ได้กินฮอทดอกเก็บฮอทดอกไว้กินวันอื่นแล้วกันมาหลังร้านอาหารวิวสวยมากแล้วก็จะมีสายสีดำจะมีสายสีดำ It's called ตอนนี้ก็กลับเข้ามาในรถแล้วก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กำลังจะว่ายรถกลับไปได้กาวิกนั่นซึ่งใช้เวลาค่ะประมาณ2 ชั่วโมงกึ่งนี่ก็หาก็เลยตอนนี้มันก็ประมาณบ่าย3 จะ4 โมงแรงละก็เลยเข้าใจก็เลยว่าเข้าใจจะขับรถไปกันเถอะมีบริการขนมเลยขี้แพะโอเคเครื่องอะไรอย่างสแน็คระหว่างทาง Okay, do you Is that reckon? where you hide all your goodies อันนี้คือซัมเมอร์ส่วนมองไม่อีกฝั่งหนึ่ง Winter. วินเทอร์ครึ่งมากเลย In the ตอน middle. รู้จังเลยอ่ะอากาศไอซ์แลนด์จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้เร็วมากซัมเมอร์วินเทอร์โอเคตอนนี้ก็ถึงแคมป์ไซต์แล้วก็ปูเตียงแล้วก็ไปกินแค่โยเกิร์ตแล้วก็พริชาร์ดแบทอย่างกล้องถ่ายรูปชาร์ดแบทกล้องถ่ายรูปก็เลยไม่ได้ถ่ายแต่ว่าพอมาถึงแคมป์ไซต์เดี๋ยวแคมป์มาจอดแล้วก็ปูเตียงแล้วก็จัดกระเป๋านิดหน่อยแล้วก็ไปล้างหน้าแล้วก็ไปกินโยเกิร์ตเสร็จแล้วก็นี่แหละเข้ามาในรถแล้วเดี๋ยวก็จะเตรียมตัวนอนแล้วเดี๋ยวจะเดินไปแปรงฟันแต่ก็เดี๋ยวก็จะนอนหลับจะได้ก็ขอจบวันที่5เพียงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่โอเค Good morning วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับพรุ่งนี้ตอนเจ้าเนาะตอนนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วเก็บที่นอนเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังจะขับเข้าไปในเมืองเรยกาวิกเพื่อที่จะไปดูมันจะมีโบสถ์ใหญ่ๆอันหนึ่งตีค่อนข้างโด่งดังก็เลยคิดว่าไหนๆมาแล้วเราก็จะไปพอแล้วก็จะแวะดูของฝากตัวอากาศก็มาค่อยเป็นใจสักเท่าใดเพราะว่าลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียวแล้วก็มีฝนปล่อยๆผสมกับฝนนักๆแล้วก็มาปล่อยๆแล้วก็ยุดแล้วก็มานักๆสัปปะรีเนาะอากาศนั่นเนาะไปกันเตอะตอนนี้ก็กำลังจะขับออกจากแคมป์ไซต์หลายคนก็เริ่มออกกันไปหมดละเธอกินอะไรกินอะไรอย่างเจ้าเป็นโชว์อันนี้คือโปรตีนสแน็คเห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตขายหลายตีไอซ์แลนด์ก็คือเหมือนเป็นป่าอบแห้งรสชาติคล้ายๆทาโร่แต่ว่าจะออกกินป่านิดนึงไข่ติม้าไอซ์แลนด์ก็สามารถซื้อจิ้มได้ถือว่าควรซื้อจิ้มนะแต่ว่าส่วนตัวแล้วมาค่อยกินได้อยู่แต่มาได้ปลื้มขนาดนั้น Do you like it? It's okay, yeah. It's fishy but it's okay. Fishy, yeah. โอเคขับรถไปประมาณ 3.2 กิโลแต่รวมๆแล้วอ่ะตีขับมานี่คือ 1,150 กิโลแล้วนะตลอด6 วันเนาะวันนี้ก็วันที่6พรุ่งนี้กลับตอนเช้าระฆังเสียงดังมาก
ปิดประมาณ10 โมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดินกลับมาใหม่เหมันเขามีทำพิธีอะไรสักอย่างถ้าเขาเข้าไปแล้วเขาก็ต้องอยู่ทั้ง1 ชั่วโมงเลยหนาวมากกับห้องมันกันว่าคืออะไร อ๋อ I think it's like a Viking boat หรือเปล่า It kind of looks like a boat I have no idea maybe there's something we can't read อันนี้ก็ปลาแม่แอลนะเจ้าแต่ก่อนมาห้องมันกันว่ามันคือหยังแต่ว่าคนเขามาถ่ายรูปเขาก็ต้องมาถ่ายรูปน่าจะเป็นดีไซน์น่าจะเป็นเรือหรือเปล่าผู้ชมว่ามันคืออะไรผู้ชมก็เขียนมาแล้วกันจะเดินมากินของตีคาเฟ่โลกีเป็นกับข้าวพื้นเมืองของคนไอซ์แลนด์ถือว่ายังไงก็มาถึงไอซ์แลนด์เราก็ต้องจิ้มของบ้านเขาเนาะเดี๋ยวมาถึงและดูเหนียวมากแต่วันwe had in this morningจะเป็นป่ามันฝรั่งแล้วก็ชีสน่าจะมีครีมไหมจะออกเหมือนหวานหน่อยแบบไรได้อยู่โอเคแดดออกดีมากเลยแต่กี้ฝนตกโอเคกินกับข้าวพื้นเมืองแล้วตอนนี้เขาก็มาดูอย่างก็นี่รูปปั้นพื้นเมืองต่อมีเยอะมากเลยตรงนี้มีอ่านเป็นเด็กก็ต้องมีสามาคารวะสวัสดีค่ะ prayer โอ้ย she's praying honey she's not saying สวัสดีค่ะThank you so much ในที่สุดก็ได้กินฮอทดอกบอกใครอยู่นะโอเคก็ถือว่าคลิปมาถึงจุดจบแล้วก็หวังว่าทุกคนตีได้พอจะมวนไปด้วยกันอันอย่างติอู้ผิดเพี้ยนไปก็ต้องขออภัยตัวแล้วก็หวังว่าใครที่ยังมาเคยมาไอซ์แลนด์ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วจะอยากมาเพราะว่าจริงๆแล้วทริปนี้เป็นทริปตีหู้ซึกว่าดีที่สุดเลยแต่เคยมาก่อนแล้วจากมุมมองของคนที่มาเคยแคมปิ้งมาเคยใช้ชีวิตในแวนแบบนี้แล้วก็มาเคยลุยขนาดนี้หรือเดินป่าขนาดนี้หรือเจออากาศปั่นป่วนขนาดนี้มาก่อนรู้สึกว่ามันน่าประทับใจจริงๆไอซ์แลนด์มีอะไรคือเขาเยอะมาก
ในเชิงแบบธรรมชาติคือแบบดีจริงๆค่ะยังมาเกยมาเตียก็แนะนำได้แบบ100%เลยเพราะตอนนี้ไอซ์แลนด์ขึ้นแบบท็อปบนลิสต์ของความแบบประเทศไหนดีสุดเลยจริงๆแล้วแคมเปอร์แวนติยูเนี่ยก็สามารถแนะนำได้เลยว่าถ้าอยากขับรอบไอซ์แลนด์หรือว่าทัวร์เซาท์โคสต์ก็คือเป็นการตีน่าจะถูกและก็ง่ายและสบายเพราะว่าเหมือนเขาเอาทุกอย่างไปตัวเขาเหมือนเขาเป็นหอยแล้วเขาเอาอย่างก็มาเจเขาเป็นหอยเขาเป็นหอยทากเหรอแล้วเขามีบ้านของเขาแล้วเขาก็เอาไปตัวจะได้ก็หวังว่าทุกคนจะดูแล้วมีความสุขจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ